าไปดูไอเดียอื่นๆ DIY เกี่ยวกับงานแต่งที่ช่อง Crafteahtor กดเข้าไปที่ Playlist แล้วก็จะเจอหมวดอื่นๆ รวมทั้ง Wedding DIY Series